ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ หน้าเหมือนเสือเลยพ่อข้างหน้าทุกคน กินด้วยกันไหมกินด้วยกันไหมอย่ามาแบ้วแถวนี้นะ นั่นคือเสือ โน่นเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยนอนอยู่นู่นน่ะโน่น